แม่บอกว่าแม่จะปิดแล้วโอ้ตาวเธอไปนั่งก็ได้เราสั่งกันละที่หนึ่งเอาธรรมดาที่หนึ่งมันพิเศษมันใส่อะไรครับ ไข่ เธอดูดิธรรมดาแล้วกันครับได้ครับผมโอ้ตาวที่เทียนขายถึง4ปกติปิดกี่โมงครับ4 ทุ่มครึ่งมาทันพอดีเลยพรุ่งนี้จะกลับแล้วด้วย นึกว่าไม่ทันแล้วแม่ขายดีเนาะขายมานานยังครับ100 กว่าปีโอ้โหหลายรุ่นมันคืออะไรบ้างครับแม่หอยติบอ๋อหอยติบหอยนางรมตัวเล็กหอยติบโอตาวจี้เปลี่ยนซอคูณผลซอย7เหมือนหอยทอดนะครับแป้งไม่เหมือนนะครับอ๋อมันกินฮกเกี้ยนใส่แคบหมูใส่น้ำมันใส่เกลือผัดแล้วก็ใส่ซอสนี่หอยติบหอมจังอันนี้ชื่อว่าโอตาวอันนี้เป็นแคปหมูเผือกแล้วก็หอยติดหอยติดเป็นหอยเหมือนแบบหอยกระติ๊บอะไรเงี้ยเหมือนแบบหอยพื้นเมืองในบ้านของภูเก็ตไข่ใช่หอยนางรมตัวเล็กพื้นเมืองภูเก็ตตัวเล็กแล้วก็กินกับนี่หัวงอกแล้วก็เวลาเขาก็จะมีน้ำซอสพิเศษของเขาอะเผ็ดเมื่อใส่ลงไปแล้วผัดลงไปแล้วนี่นะครับใบตามนี้เลยโอตาวเขาบอกว่า100 ปีแล้วขายมาหลายรุ่นเผ็ดเหมือนหอยทอดปะใช่ป่ะเขาบอกว่าไม่ใช่หอยทอดรสชาติเหมือนอะไรส่วนเหมือนโมจิอ่ะเหมือนโมจิหนึบๆเหรอแล้วตัวแป้งมันมีรสอะไรบ้างอ่ะเหมือนมีกลิ่นกระเทียมและหอมอะไรอย่างเงี้ยอร่อยไหมเป็นหนังหมูเลยมีแคบหมูหากินไม่ได้ที่กทมมาภูเก็ตต้องชิมโอตาวหอยมันจะเหนียวหอยเหนียวอร่อยแป้งมันอร่อยอ่ะเหนียวเหมือนไม่หนมแต่ก็ไม่ให้หนมเพราะว่ามันเผ็ดมีเปลือกเลยเปลือกมันนิดใช่อันนี้อะไรนะโอเคขอชิมก่อนนะครับมาทันพอดีเขาปิดพอดีเลยเขาบอกว่ากำลังจะเลิกกำลังจะปิดร้านแล้วปิด4 ทุ่มครึ่งกินก่อนนะ